ในหมู่บ้านเล็กๆริมเขามีบ้านไม้หลังหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากลำธารเสียงน้ำไหลเบาๆตลอดวันสลับกับเสียงนกร้องในยามเช้ามีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นเขียวขจีคอยให้ร่มเงาสายลมที่พัดพาความเย็นผ่านทุ่งหญ้ามาพร้อมกลิ่นของดอกไม้เบาๆในหมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้มีชายชราคนหนึ่งที่ใครๆต่างรู้จักในชื่อตะกวนเป็นชายชราวัย70 ปีเขาเป็นคนอารมณ์ดีแต่มีนิสัยชอบโกหกเขาชอบแต่งเรื่องแปลกๆมาเล่าหลอกชาวบ้านเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นงูบินได้หรือแม้แต่เขาได้เล่าเองว่าได้ขึ้นนั่งหลังจระเข้ยักษ์ไปชมถ้ำที่อยู่ใต้น้ำลึกซึ่งเป็นดินแดนที่มนุษย์เองก็ไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้นอกจากจะมีจระเข้ยักษ์อนุญาตให้เข้าไปมีชาวบ้านหลายคนต่างอยากให้ตะกวนพาไปเจอจระเข้ยักษ์แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่เคยเจอเลยชายชราเล่าเรื่องด้วยแววตาเจ้าเล่ห์แต่เมื่อความจริงเปิดเผยขึ้นชาวบ้านต่างพากันเลิกสนใจในสิ่งที่เขาพูดแต่เขาก็ยังหาเรื่องมาเล่าแล้วหัวเราะอย่างสบายใจแม้จะรู้ว่าไม่มีใครอยากฟังแล้วเช้าวันใหม่ตะกวนไปเดินตลาดเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วตะโกนออกไปด้วยเสียงอันดังว่างูใหญ่บินได้มันกางปีกใหญ่อยู่เหนือร้านขายไข่มันกำลังบินมาทางนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านได้ฟังต่างพากันหยุดนิ่งแล้วมองไปที่ท้องฟ้าแต่กลับพบว่านั่นคือเศษกระดาษของว่าวที่กำลังปลิวตามลมไม่ใช่งูใหญ่บินชาวบ้านถอนหายใจบางคนสายหน้าบางคนหัวเราะเบาๆก่อนจะไม่สนใจชายชราพ่อค้าแม่ค้าต่างพากันกลับไปขายของต่อชาวบ้านก็เดินซื้อของตามปกติมีแต่เพียงตะกวนเท่านั้นที่ยืนหัวเราะอยู่กลางถนนหน้าตลาดด้วยความพอใจวันนี้หลอกชาวบ้านได้อีกแล้วบ่ายวันนั้นเขาเดินไปที่หน้าลานวัดของหมู่บ้านเห็นเด็กๆกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานใต้ต้นมะขามใหญ่เขาเดินเข้าไปใกล้ๆก่อนจะเล่าว่าใต้ต้นมะขามนี้เคยมีผีสิงอยู่เด็กๆต่างพากันหยุดชะงักแล้วพูดพร้อมกันว่าตาโกหกอีกแล้วใช่ไหมจากนั้นก็พากันเดินหนีโดยไม่ฟังอะไรต่อตะกวนยืนยิ้มอยู่คนเดียวเขามองไปรอบๆไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วเขาเริ่มรู้สึกเหงาก่อนจะเดินทางกลับบ้านอย่างเงียบๆเย็นวันนั้นฝนเริ่มตั้งเขาบรรยากาศเริ่มหนาวเย็นหัวหน้าหมู่บ้านชื่อลุงชัยได้เดินทางมาหาตะกวนเขานั่งรอที่เถียงนาหน้าบ้านลุงชัยเป็นคนใจดีมีสายตาที่เฉียบคมและเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านตะกวนได้เดินเข้ามานั่งด้วยก่อนที่ลุงชัยจะพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าถ้ายังเอาแต่โกหกแบบนี้คนจะไม่เชื่อตาอีกต่อให้เมื่อไหร่ที่ตาพูดความจริงขึ้นมาคนก็ยังจะไม่เชื่ออีกต่อไปตะกวนหัวเราะแล้วบอกว่าเขาแค่พูดล้อเล่นตาชัยได้แต่สายหน้าเบาๆคำพูดที่ล้อเล่นถ้าเมื่อไหร่ที่คนเกิดเสียศรัทธาไปแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นอีกแล้วนะคืนนั้นฝนตกหนักเสียงน้ำฝนที่กระทบไม้สะพานดังสนั่นราวกำลังจะหักตะกวนรีบถือไม้เท้าวิ่งไปแจ้งบ้านข้างๆว่าสะพานจะพังแล้วให้รีบหนีแต่ประตูทุกบานปิดเงียบไม่มีใครออกมาตะกวนจึงเคาะประตูอีกครั้งก่อนจะมีเสียงตะโกนจากด้านในมาว่าตาโกหกอีกแล้วตะกวนได้แต่ยืนนิ่งกลางสายฝนใบหน้าและร่างกายของเขาเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนไม่ต่างจากน้ำตาที่ไหลในใจเขาเลยเช้าวันต่อมาตะกวนอยากกินหน่อไม้เขาจึงเดินทางไปในป่าเขาชอบการเดินทางเข้าป่าลึกเพื่อหาเรื่องไปเล่าระหว่างทางที่เจอจู่ๆระหว่างที่เขาเดินทางชมนกชมไม้อยู่นั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนขึ้นว่าช่วยด้วยช่วยด้วยตะกวนหยุดยืนฟังเขารู้สึกขนลุกว่าคิดในใจว่าโดนผีหลอกแล้วแน่ๆเขายืนหัวเราะคิดว่าวันนี้ได้เรื่องหลอกชาวบ้านอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่าก่อนวิ่งหันหลังกลับเข้าหมู่บ้านแล้วตะโกนเสียงดังกลางลานหมู่บ้านว่ามีผีผู้ชายนั่งร้องไห้อยู่กลางป่ามีใครกล้าไปดูไหมชาวบ้านได้ฟังก็พากันนิ่งก่อนจะหันหน้าและเดินหนีไปไม่มีใครสนใจชาวบ้านไม่เชื่อคำพูดของตะกวนอีกต่อไปแล้วตะกวนได้แต่ยืนหัวเราะเบาๆเขาเริ่มรู้สึกว่าเขายืนหัวเราะคนเดียวมากขึ้นทุกที
3 วันต่อมาเมื่อย่างเข้าฤดูหนาวในหมู่บ้านริมเขาเริ่มมีการจัดงานประจำปีขึ้นเด็กๆภายในหมู่บ้านต่างพากันตื่นเต้นชาวบ้านในหมู่บ้านต่างช่วยกันจัดโต๊ะอาหารและสถานที่สำหรับจัดงานตะกวนเดินผ่านศาลาวัดเห็นชาวบ้านช่วยกันอย่างขยันขันแข็งเขาเดินเข้าไปเงียบๆแล้วหยุดยิ้มแต่ชาวบ้านกลับไม่มีใครทักทายเขาเลยไม่มีใครขอให้เขาช่วยเหมือนที่ผ่านมาตะกวนถามว่าให้ช่วยไหมชายคนหนึ่งบอกว่าไม่เป็นไรเราจัดการกันได้ตะกวนพยักหน้าก่อนจะเดินออกจากศาลาวัดช้าๆแล้วมองกลับไปด้านหลังเห็นชาวบ้านพูดคุยกันอย่างสนุกสนานยกเว้นเขาที่ต้องเดินกลับออกมาอย่างเงียบๆเขารู้สึกเศร้าภายในใจจึงเดินไปที่ใต้ต้นโพหน้าลานวัดเขานั่งลงเงียบๆก่อนจะหยิบใบไม้แห้งมาฉีกเล่นลมพัดผ่านใบหน้าที่เงียบเหงาแสงแดดแรงขึ้นอากาศเริ่มร้อนในช่วงเที่ยงตะกวนกำลังเดินทางกลับเข้าบ้านระหว่างทางเขาเจอเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นมะม่วงเท้าของเธอถลอกและมีเลือดซึมตะกวนจึงรีบเดินเข้าไปถามเป็นอะไรลูกเด็กคนนั้นหันหน้าหนีแล้วพูดว่าอย่ามาหลอกหนูนะหนูไม่เชื่อตาหรอกคำพูดของเด็กตัวเล็กๆทิ่มแทงใจของเขาอย่างแรงเขาหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนนั่งลงแล้วพูดว่าตาไม่ได้จะหลอกนะตาจะช่วยจริงๆเขาดึงผ้าเก่าออกจากกระเป๋าแล้วพันแผลให้เธออย่างนุ่มนวลเด็กหญิงมองหน้าตะกวนแต่ไม่พูดอะไรแต่ก็ไม่หลบอีกต่อไปเริ่มมีรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าของเขาคืนนั้นตะกวนนั่งมองกองไฟที่จุดไว้หน้าบ้านเขารู้สึกถึงความเงียบเหงาใจว่างเปล่าอย่างแปลกประหลาดไม่มีใครมาเยี่ยมไม่มีใครมาคุยไม่มีใครมาหัวเราะเหมือนเมื่อก่อนพอเขาพูดเรื่องจริงก็ไม่มีใครเชื่อพอเขาพูดเรื่องหลอกก็ไม่มีใครฟังตะกวนนั่งพึมพำกับตัวเองก่อนที่สายตาจะมองไปที่เจ้าด่างหมาจรแสนรู้ของหมู่บ้านที่กำลังเดินมาแล้วนั่งข้างเขาอย่างเงียบๆเขาเล่าให้เจ้าด่างฟังว่าแต่ก่อนมีคนฟังเรื่องที่เขาเล่ามากมายเจ้าด่างได้แต่มองหน้าเขาแล้วหมอบลงในความเงียบสงัดตะกวนก็ยังเล่าเรื่องต่อไปแม้จะไม่มีใครฟังก็ตามเช้าวันต่อมามีเด็กชายคนหนึ่งเดินมาหาตะกวนที่บ้านตาครับเรื่องเสียงผีผู้ชายที่ตาเล่าเมื่อวันก่อนหนูไปลองดูแล้วมันมีเสียงจริงๆนะตรงกลางป่าตะกวนชะงักก่อนจะพูดว่าจริงเหรอเด็กชายพยักหน้าใช่ครับหนูเลยมาบอกตาก่อนเผื่อมีอะไรตะกวนเริ่มรู้สึกอบอุ่นในใจก่อนพูดว่างั้นเราไปดูด้วยกันไหมเด็กชายยิ้มกว้างแล้วตะกวนก็ยิ้มตอบแบบมีความสุขเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันเขาหยิบไม้แล้วเดินเข้าไปในป่าลึกพร้อมกับเด็กชายระหว่างทางได้ยินเสียงนกเสียงลมเสียงใบไม้ไหวเบาๆทำให้บรรยากาศดูขรึมเด็กชายมีท่าทางกล้าแต่ระวังในทุกก้าวการเดินภายในป่าส่วนตะกวนเขาก็ไม่เล่าเรื่องหลอกลวงเหมือนที่ผ่านมาเขาเงียบผิดปกติคอยฟังเสียงรอบตัวด้วยสีหน้าที่จริงจังเมื่อมาถึงที่กลางป่าตรงบริเวณลำธารเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากสวนป่าไผ่เขาได้ยินเสียงร้องค่ำครวญดังมาจากไม่ไกลก่อนจะพูดกับเด็กชายว่าเสียงนี้ไม่ใช่เรื่องโกหกแล้วนะตะกวนและเด็กชายเดินเข้าไปในป่าลึกเขาเจอผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ในหลุมร่างกายเปื้อนเปื้อนไปด้วยโคลนกางเกงข้างขวาของชายคนนั้นฉีกขาดทำให้มองเห็นขาที่บวมช้ำเขาเจ็บปวดมากจนขยับขาไม่ได้ช่วยด้วยชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงตะกวนและเด็กชายได้ช่วยผู้ชายคนนั้นโดยไม่ลังเลชายคนนั้นขอบคุณพวกเขาทั้ง2 คนก่อนจะถามว่าพวกเจ้าเป็นใครกันนะตะกวนบอกว่าเขาคือชายชราที่ชอบแต่งเรื่องโกหกไปหลอกชาวบ้านจนตอนนี้ไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขาอีกแล้วแต่ตอนนี้เขาพูดจริงๆและเขาได้มาช่วยจริงๆตะกวนได้หามชายปริศนากลับเข้าไปในหมู่บ้านแม้เขาจะเหนื่อยแต่เขาไม่บ่นเมื่อมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านได้เห็นต่างก็เดินเข้ามาถามตาไปช่วยเขามาจริงหรอตะกวนพยักหน้าเขาพูดว่าวันนี้เขาไม่ได้โกหกชาวบ้านต่างพากันเงียบสายตาที่มองตะกวนก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากเหตุการณ์วันนั้นตะกวนมานั่งเล่านิทานให้เด็กๆฟังใต้ต้นมะขามอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาไม่ได้แต่งเรื่องมาหลอกชาวบ้านอีกต่อไปแต่เป็นเรื่องการช่วยเหลือการฟังเสียงรอบข้างที่ได้ยินการเล่าเรื่องในครั้งนี้ตะกวนไม่ได้ตะโกนไม่ได้แสดงท่าทางเหมือนแต่ก่อนเขาเล่าด้วยเสียงที่นุ่มนวลเด็กๆต่างพากันมานั่งฟังบางคนแอบยืนฟังอยู่ห่างๆแม้จะยังไม่เชื่อใจทั้งหมดแต่ก็เริ่มเปิดใจฟังอีกครั้งแม้จะมีคนเริ่มฟังแต่ก็มีเสียงชาวบ้านบางคนบอกว่า
อย่าเพิ่งไปเชื่อตาขี้โกหกคนนี้เขาหลอกพวกเรามาหลายปีตะกวนไม่ตอบโต้กลับแต่อย่างใดเขายิ้มให้จางๆก่อนพูดขึ้นว่าแม้ครั้งนี้จะยังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรจะยังไม่ให้อภัยก็ไม่เป็นไรแต่ตาจะรอจนกว่าจะเชื่อในความจริงบ้างก็พอเช้าวันต่อมาอากาศในหมู่บ้านแจ่มใสชายชาราตื่นแต่เช้าเขาเดินเก็บขยะรอบหมู่บ้านแบ่งผักที่ปลูกไว้หน้าบ้านให้กับชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาได้กินตะกวนไม่แต่งเรื่องหลอกชาวบ้านอีกแล้วไม่ตะโกนเสียงดังไม่มีเสียงหัวเราะดังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความไว้ใจของชาวบ้านที่เริ่มกลับมาทีละนิดตะกวนเริ่มทำดีขึ้นเรื่อยๆแม้จะมีเสียงว่าจากบางคนที่ไม่ชอบเขาเสียงนินทาต่างๆที่เขาผ่านไปได้ยินแต่ตะกวนก็ไม่เคยตอบโต้กลับแต่อย่างใดเขายังมีเด็กชายที่เดินอยู่ข้างๆเขายังคงเก็บขยะรอบหมู่บ้านต่อไปไม่มีเสียงของการขอบคุณไม่มีเสียงหัวเราะมีแต่สายตาที่จ้องมองเงียบๆตะกวนเขาเข้าใจแล้วว่าความเชื่อใจไม่ได้เกิดขึ้นมาจากคำพูดง่ายๆแต่เกิดจากการกระทำในทุกวันชายคนหนึ่งเดินมาหาแล้วพูดว่าตาคนนี้แหละที่หลอกเอาข้าวไปเมื่อหลายเดือนก่อนชาวบ้านหันมามองเขาอีกครั้งบางคนสายหน้าบางคนหันหน้าแล้วเดินหนีไปเด็กชายมองตะกวนแล้วถามขึ้นว่าตาจะหนีไหมตะกวนยืนยิ้มจางๆเขารู้ว่าคนที่กล้ายืนอยู่กับอดีตเท่านั้นที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคตได้อย่างมั่นคงเขายืนอยู่ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่จ้องมองก่อนเขาจะก้มหน้าลงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่าตาเคยทำผิดเคยหลอกลวงพวกท่านเขาเริ่มมีน้ำตาคลอแต่ตาอยากเริ่มใหม่ไม่ใช่เพื่ออะไรแต่เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กรุ่นหลังเสียงปรบมือค่อยๆเริ่มดังขึ้นตะกวนน้ำตาอาบแก้มเขามองไปรอบๆวันนี้ไม่ใช่จุดจบของคนที่เคยทำผิดพลาดแต่เป็นวันเริ่มต้นของโอกาสในการทำความดีต่อไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้ในอดีตเราเคยทำผิดพลาดไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้แต่เมื่อเรามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ทำสิ่งต่างๆในปัจจุบันเราก็ควรใช้หัวใจที่เรียนรู้จากบาดแผลเดิมก้าวเดินด้วยความตั้งใจใหม่เพื่อสร้างอนาคตที่งดงามกว่าที่ผ่านมาดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยกันนะคะ